สวัสดีครับวันนี้จะขอพาไปรู้จักกับสุดยอดนิทานก่อนนอนที่เรารู้จักกันดีซึ่งบางคนก็อาจจะเคยมีคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังสมัยเด็กๆเป็นนิทานก่อนนอนบางคนก็อาจเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างกับการ์ตูนต่างๆหรือพอมาถึงยุคนี้หลายเรื่องก็ได้ถูกพัฒนาทำมาเป็นหนังแล้วพอมาเป็นหนังเนี่ยคนที่ไปดูมาบางคนหรือบางเรื่องก็บอกว่าโอ้โหไม่เห็นเหมือนต้นฉบับเลยซึ่งต้นฉบับที่แท้จริงเนี่ยก็น่าหมายถึงการ์ตูนที่ตัวเองเคยดูมาตอนเด็กๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการ์ตูนไม่ใช่ต้นฉบับนะครับต้นฉบับที่แท้จริงเนี่ยโหดกว่าในการ์ตูนเยอะซึ่งวันนี้เราจะขอพาไปแนะนำให้รู้จักกับต้นฉบับจริงๆกันเขาบอกกันนะครับว่าคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่กับน้องๆหนูๆที่ยังเล็กเพราะมีเนื้อหารุนแรงบางส่วนเพราะฉะนั้นผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแต่เราจะพยายามเล่าให้มันซอฟต์ที่สุดนะครับเจตนาคืออยากให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมและค่านิยมในแต่ละยุคมันมีผลกับเรื่องราวต่างๆในช่วงนั้นๆมากน้อยแค่ไหนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับก่อนอื่นครับอยากจะพาไปรู้จักกับผู้ที่เป็นเจ้าของต้นฉบับจริงๆนั่นก็คือพี่น้องตระกูลกริมได้แก่ยาโคบผู้พี่เกิดในปี 1785 และวิลเลมผู้น้องเกิดในปีถัดมาคือ 1786 เป็น2พี่น้องนักเล่าเรื่องนิทานพื้นบ้านชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียงที่สุดโดยเผยแพร่เรื่องราวต่างๆเช่นซินเดอเรลล่าเจ้าชายกบฮันเซลและเกเทลหนูน้อยหมวกแดงเจ้าหญิงนิทราและอื่นๆคอลเลกชันแรกของนิทานพื้นบ้านของเขาชื่อ Children and the Household Tales ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1812 ก็เป็นการรวบรวมมาจากนิทานพื้นบ้านเยอรมันครับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เอามาเรียบเรียงใหม่ให้กระชับและเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นยุคโรมานิซึมรุ่งเรืองยุคโรมานิซึมคืออะไรก็เป็นยุคที่ให้ความสนใจกับความงามของธรรมชาติและความรู้สึกของมนุษย์พูดอีกอย่างก็คือเรียกว่าจินตนิยมครับสรรเสริญอารมณ์แทนที่จะเป็นข้อเท็จจริงทุกคนไม่ว่าจากชนชั้นไหนไม่ว่าจะจนหรือรวยก็สามารถเข้าถึงวรรณกรรมได้โดยแนวคิดต่างๆเหล่านี้ครับถือเป็นปฏิกิริยาโต้กลับต่อการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงเวลานั้นนั่นเองซึ่งมันก็ส่งมาในงานเขียนที่บางเรื่องนั้นไม่ได้มีสำหรับเด็กๆเลยอย่างเช่นเรื่อง Snow White ครับที่ตอนมันเป็นหนังเนี่ยก็มีประเด็นเกี่ยวกับนักแสดงผู้มารับบท Snow White อยู่เหมือนกันในฉบับพิมพ์ครั้งแรกมันไม่ใช่แม่เลี้ยงที่ชั่วร้ายแต่เป็นแม่แท้ๆของ Snow White ครับและเธอไม่เพียงต้องการฆ่า Snow White แต่ต้องการหัวใจปอดและตับด้วยเมื่อนายพรานหลอกเธอโดยนำปอดและตับของหมูป่ามาแทนเธอก็ต้มมันด้วยเกลือแล้วกินมันหรือฉากคลาสสิกที่เจ้าชายจูบสโนไวท์ที่นอนอยู่ในโรงแก้วออริจินอลจริงๆกลับกลายเป็นเจ้าชายขอซื้อศพสโนไวท์กลับไปและขณะที่คนรับใช้กำลังอุ้มเธอกลับบ้านก็ทำสโนไวท์ตกแล้วก็แอปเปิลพิษก้อนหนึ่งก็หลุดออกมาจากปากของเธอและสโนไวท์ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหรือบางเวอร์ชันก็บอกว่าเจ้าชายจัดการนำส่งศพกลับบ้านโดยไม่ทำหล่นพระองค์ให้คนใช้ของพระองค์ถือจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่งในวังเพื่อเขาจะได้มองดูคนรักของเขาในที่สุดคนรับใช้คนหนึ่งก็เบื่อหน่ายจึงเปิดโลงขึ้นมาแล้วก็ตบสโนไวท์เมื่อถึงจุดนี้ก้อนแอปเปิลก็หลุดออกมาจากคอของเธอแล้วเธอก็ตื่นขึ้นมาเวอร์ชันนี้นี่ดูตลกคาเฟ่กันนะครับแต่ก็ไม่มีฉากจูบอยู่ดีก็อธิบายก่อนครับว่ามีการแก้ไขโดยตัวยาโคบและวิลเฮมเองเนื่องจากพิมพ์ออกมาไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วก็มีการแก้ไขในบางตอนเช่นตอนตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1812 เป็นแม่แท้ๆแต่ปี 1857 เป็นแม่เลี้ยงหรืออย่างเรื่องซินเดอเรลล่าในเรื่องก็ไม่มีนางฟ้ามาคอยช่วยนางซินนะครับมีแต่นกพิราบขาวที่แม่ที่เสียชีวิตไปแล้วส่งมาช่วยชุดที่ได้มาก็คือไปเยี่ยมแม่ที่หลุมศพแล้วก็อยู่ดีๆเจอชุดแขวนอยู่บนต้นไม้งานเลี้ยงที่พระราชาจัดก็มีถึง3วันซึ่งเจ้าชายเต้นรำกับซินเดอเรลล่าทั้ง3วันแต่ก็นางก็หนีกลับทุกวันจนกระทั่งวันที่3เจ้าชายเอาของมาวางกั้นไว้ที่บันไดแล้วรองเท้าซินเดอเรลล่าก็ติดตอนที่เจ้าชายเอารองเท้าไปให้ลองสวมใส่พี่สาวใจร้ายทั้งสองของซินเดอเรลล่าใส่ไม่ได้ก็มีคนหนึ่งครับตัดนิ้วเท้าตัวเองเพื่อได้ใส่ได้พอดีส่วนอีกคนก็เสียส้นเท้าตัวเอง
ซึ่งทั้งสองก็ไม่ผ่านครับเพราะว่ามีเลือดติดอยู่ที่รองเท้าส่วนซินเดอเรลล่าใส่ได้พอดีแต่ตอนจบนี่พีคมากครับเมื่อนกพิราบขาวบินไปจิกตาพี่สาวทั้งสองของซินเดอเรลล่าอันนี้ประมาณหนังไทยหน่อยๆครับที่นางเอกไม่ต้องนางรองแก้แค้นให้อีกเรื่องก็คือหนูน้อยหมวกแดงที่ใครหลายคนชอบฉบับจริงทั้งคุณยายและหนูน้อยหมวกแดงโดนหมาป่ากินเรียบครับแล้วมันก็ง่วงนอนเลยนอนต่อบนเตียงแต่ก็โกนเสียงดังตอนในพานเนี่ยเพื่อนเดินผ่านมาได้ยินเสียงเลยเดินเข้าไปดูในบ้านแล้วเขาก็กรีดท้องเพื่อจะช่วยคุณยายแล้วก็เจอหนูน้อยหมวกแดงที่ยังมีชีวิตจากนั้นก็เจอคุณยายที่มีชีวิตด้วยพอช่วยทั้งสองออกมาได้หนูน้อยหมวกแดงก็เอาหินยัดเข้าไปจนเต็มท้องหมาป่าแล้วในพานก็เย็บปิดพอหมาป่าตื่นขึ้นมามันพยายามจะวิ่งหนีแต่หินในท้องเนี่ยหนักมากมันสิ้นใจตายในพานก็ถลกหนังหมาป่ากลับไปขายส่วนหนูน้อยหมวกแดงก็นั่งกินขนมกับคุณยายอย่างมีความสุขเรื่องอื่นๆก็ประมาณนี้ครับมีทั้งความรุนแรงเรื่องเพศและการทารุณกรรมเด็กก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นนิทานพื้นบ้านเมื่อก่อนมันมีความดิบเถื่อนอยู่เยอะมากเพราะมาจากชาวบ้านที่เล่าปากต่อปากและสองพี่น้องกิมก็ไม่ได้อยู่เฉยครับนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มีการตีพิมพ์ใหม่อยู่บ่อยๆเพราะมีการแก้ไขให้มันซอฟต์ลงไปเรื่อยๆและพอแปลเป็นภาษาอื่นก็ได้มีการตัดต่อเพิ่มนู่นนิดนี่หน่อยเข้าไปเพื่อให้เหมาะสมกับคนณพื้นที่แห่งนั้นจนสุดท้ายก็ได้กลายเป็นนิทานก่อนนอนอย่างที่เรารู้จักกันดีเพราะท้ายที่สุดแล้วคงไม่มีใครอยากให้ลูกได้ฟังนิทานก่อนนอนที่ทำให้ฝันร้ายเป็นแน่จากนิทานพื้นบ้านสู่เรื่องเล่าก่อนนอนเวลาเดินหน้าสังคมก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ที่มั่นใจได้ก็คือคนเราเองนี่แหละครับที่จะทำให้สังคมเราดีขึ้นแค่ทุกคนต้องช่วยกันนำพาสังคมไปสู่สิ่งดีๆชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับ